จะเตรียมตัวไปตาดขมึดนะครับไปซิปไลน์แล้วก็โรยตัวครับ2 อย่างเลยครับอันนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับแล้วขึ้นรถนี้ไปครับนี่ครับภาคติดมือเลยครับนี่ถึงยอดลำโพงแล้วครับสูงมากครับโอ้โหสุดยอดครับโมเดลลาใต้ครับกว้างไหมเฮ้ยนิดหนึ่งสูงมากเลยครับโอ้แห้งแล้วครับเปิดขาลงครับสูงมากเลยครับข้างล่างครับเขาซิปไลน์กันแล้วอ่ะนี่คือน้ำตกตาดขมึดครับรูมที่หายเลยนะครับโอ้ยสวยมากครับทุกคนคราวนี้นะครับผมจะเล่นซิปไลน์ต่อนะครับนู่นยาวไปถึงนู่นเลยเมื่อกี้น้ำตกอยู่นู้นครับครั้งแรกในชีวิตครับซิปไลน์